สวัสดีค่ะเล่าเรื่องหลอน EP นี้เป็นเรื่องราวจากกระทู้สมาชิกหมายเลขนี้ที่ไม่ได้เอ่ยนามไว้เรื่องราวที่เรานำมาเนี่ยเป็นการเรียบเรียงมาอีกทีนึงอาจจะไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับเป๊ะๆนะคะเรื่องในวันนี้มีชื่อว่าบ้านพักสยองขวัญค่ะขอเรียกนามสมมุติว่าคุณกุ๊กนะคะคุณกุ๊กอายุ32ปีเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางของแบรนด์หนึ่งเธอมักจะมีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆแต่ละจังหวัดที่ไปก็ต้องไปพักอยู่หลายวันวันหนึ่งทีมของคุณกุ๊กได้รับมอบหมายให้ไปประชาสัมพันธ์สินค้าที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานเป็นเวลา3วันเธอจึงให้น้องในทีมเป็นคนหาที่พักเหมือนกับที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้ดันไปตรงกับช่วงเทศกาลทำให้หาที่พักยากมากๆแต่สุดท้ายก็ไปเจอที่พักแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างห่างจากตัวเมืองพอสมควรโดยที่พักชั้นล่างจะเป็นปูนข้างบนชั้น2เป็นไม้ซึ่งดูรวมๆแล้วก็โอเคทีมเธอจึงตัดสินใจพักกันที่นี่ก่อนการเดินทางทุกครั้งพวกเธอจะรวมกลุ่มกันไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งแต่ก่อนจะกลับพระท่านก็ได้ทักว่ารอบนี้พวกเองคงกลับมาไม่ครบทุกคนนะแล้วแต่บุญวาสนากุ๊กและทีมหันหน้ามองกันด้วยความอำอึ้งพี่คนในกลุ่มเลยถามพระว่ามีอะไรหรือเปล่าครับหลวงพ่อก็มองหน้าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่กลับไปหยิบขันน้ำมนต์เพื่อมาพรมให้พวกเธอแล้วก็พูดขึ้นว่าอาตมาเป็นพระพูดอะไรมากไม่ได้หรอกแล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนในเวลานั้นพวกเธอไม่ได้คิดอะไรเลยและยังแซวคนในกลุ่มว่าสงสัยพี่ในทีมจะได้เมียเป็นคนอีสานคงจะไม่กลับมาทำงานแล้วล่ะและทุกคนต่างก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานเมื่อกลับถึงบ้านกุ๊กก็เตรียมตัวจัดเสื้อผ้าเตรียมไปค้างคืนที่ต่างจังหวัดก่อนเธอจะนอนหลับเธอก็เห็นภาพของยายตัวเองมาบอกว่าอย่าไปเลยพร้อมกับดึงมือของกุ๊กไม่ให้ขึ้นรถตู้พอยายพูดคำนั้นจบกุ๊กก็ตื่นขึ้นแล้วพบว่าเจ็บข้อมือของตัวเองและรู้สึกปวดนั้นทำให้เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองฝันหรือคิดมากไปเองเพราะปกติเธอเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเธอจึงพยายามไม่คิดอะไรเช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่เธอจะออกจากบ้านเธอก็เหลือบไปเห็นภาพทีมของพวกเธอที่เคยถ่ายด้วยกันตกอยู่บนพื้นจนกระจกแตกกระจายแต่รถตู้ที่มารับถึงหน้าบ้านแล้วเธอจึงตะโกนบอกแม่ว่าให้เก็บกวาดรูปที่ตกพื้นให้ด้วยเพราะเพื่อนมารอรับแล้วกุ๊กรีบนำกระเป๋าและสัมภาระขึ้นรถขณะที่รถกำลังออกเดินทางเธอหันมองกลับไปที่บ้านก็เห็นว่าคุณย่าของตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านเธอตกใจมากจนรู้สึกหน้ามืดเธอเริ่มกังวลใจและเริ่มรู้สึกไม่ดีกับการเดินทางในครั้งนี้รู้สึกเหมือนมีลางบอกเหตุอะไรสักอย่างแต่ก็มองผ่านและคิดแค่ว่ารีบทำงานให้เสร็จแล้วก็รีบกลับก็พอเมื่อขับเข้าถึงในตัวเมืองทุกคนแวะซื้อของกินข้างทางในขณะที่พูดคุยกันอยู่กุ๊กก็หันไปเห็นพี่น้องฝาแฝด2 คนในทีมไม่มีศีรษะกุ๊กตกใจมากจนซุดตัวลงไปกับพื้นเธอเริ่มรู้สึกไม่ดีจึงขอไปนอนพักบนรถก่อนทุกคนเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีจึงรีบซื้อของแล้วรีบขึ้นรถออกเดินทางต่อในขณะที่กำลังขับไปที่พักทุกคนต่างก็ได้พูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนต่างก็รู้สึกไม่ดีจึงคุยกันว่าจะกลับกันก่อนและหลังเทศกาลค่อยมาทำงานใหม่แต่พี่หัวหน้าก็บอกให้ทุกคนลุยต่อเพราะใกล้จะถึงที่พักแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันซึ่งทางเข้าที่พักนั้นมืดและเปลี่ยวมาก2 ข้างทางก็แทบจะไม่มีบ้านคนเลยขับรถตามแผนที่มาแต่หาเท่าไรก็หาไม่พบจนกระทั่งไปเจอบ้านหลังหนึ่งจึงได้สอบถามว่าที่พักของพวกเธอตั้งอยู่ที่ไหนเมื่อพูดชื่อที่พักไปชาวบ้านคนนั้นก็ทำสีหน้าแปลกๆและรีบบอกทางไปทันทีซึ่งทางนั้นเป็นทางที่พวกเขาขับผ่านกันมาแล้วแต่ไม่เห็นบ้านหลังนี้เลยน้องในกลุ่มคนหนึ่งเริ่มสีหน้าไม่ดีเหมือนจะร้องไห้แล้วบอกกับพี่หัวหน้าว่ารู้สึกไม่ดีไม่อยากพักที่นี่แล้วแต่หัวหน้าก็ยืนยันคำเดิมว่ามาถึงที่นี่แล้วเราก็คงต้องเข้าพักแล้วล่ะทุกคนช่วยกันยกของลงจากรถแล้วก็จัดแจงแยกย้ายกันพักผ่อนบ้านจะมีทั้งหมด3 ห้องนอนซึ่งจะอยู่ข้างบนทั้ง3 ห้องแต่ใช้ได้เพียง2 ห้องเท่านั้นเจ้าของบ้านบอกว่าอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆและล็อกกุญแจห้องนั้นเอาไว้ซึ่งห้องของกุ๊กอยู่ติดกับห้องที่ล็อกกุญแจส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นห้องของพี่น้องฝาแฝดพวกผู้ชายก็จะนอนข้างล่างกัน
ในขณะที่นอนอยู่กุ๊กได้ยินเสียงคนเดินอยู่ที่ห้องข้างๆเหมือนลากอะไรสักอย่างเธอเลยพูดในใจว่าพรุ่งนี้ตอนกลับมาจะซื้อน้ำและดอกไม้มาถวายให้ผ่านไปสักพักเสียงเดินก็ค่อยๆหายไปในขณะที่นอนเคลิ้มๆจู่ๆเธอรู้สึกเจ็บที่หน้าอกเหมือนมีคนมาเหยียบพยายามขยับตัวก็ขยับไม่ได้เธอจึงกลั้นใจฝืนลืมตาขึ้นมาก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำนั่งยองๆบนหน้าอกของเธออยู่ในตอนนั้นเธอน้ำตาไหลได้แต่สวดมนต์ทุกบทสวดแต่เขาก็ไม่ยอมไปผู้หญิงชุดดำนั่งโยกตัวอยู่บนหน้าอกแล้วก็พูดพึมพำกุ๊กตกใจมากจนหมดสติไปเช้าวันถัดมากุ๊กเล่าเหตุการณ์ที่เจอเมื่อคืนให้ทุกคนฟังพี่หัวหน้าที่นอนข้างล่างก็บอกว่าเมื่อคืนตอนที่ตัวเองนอนอยู่แล้วมองขึ้นไปด้านบนที่อยู่ตรงกับห้องที่ถูกล็อกไว้ก็เห็นเหมือนตาคนมองผ่านรูไม้ลงมาที่ข้างล่างซึ่งตานั้นมีสีแดงกล่ำเมื่อทุกคนได้ยินก็ต่างพากันตกใจและเริ่มสงสัยว่ามีอะไรอยู่ที่ห้องนั้นหรือเปล่ากุ๊กเลยถามฝาแฝดว่าเจออะไรไหมพวกเธอก็บอกว่าไม่เจออะไรหลังจากนั้นลุงขับรถตู้ก็เอาเศษหนังที่ถูกเขียนเป็นภาษาเขมรที่เจอมาจากหลังบ้านให้ดูพี่หัวหน้าก็รีบตัดจบให้ทุกคนไปทำงานกันก่อนเสร็จแล้วค่อยไปทำบุญด้วยกันเมื่อทุกคนไปถึงที่วัดแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็ทำสีหน้าตกใจแล้วบอกว่ารู้ไหมว่าเขาตามพวกเองมาจากบ้านนะและยังนั่งรอพวกเองอยู่ในรถด้วยทุกคนพากันเครียดหนักและถามหาวิธีแก้หลวงพ่อจึงบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกันหลวงพ่อนำน้ำมนต์ไปพรมทั่วรถและแจกสายสิญจน์ให้คนละอันตอนที่กำลังกลับลุงขับรถตู้ก็บอกว่ามีญาติที่รู้จักกับหมอผีที่อยู่ในจังหวัดนี้และถามทีมของกุ๊กว่าอยากจะไปไหมทุกคนพากันตอบตกลงในระหว่างที่เดินทางไปบ้านพ่อหมอบรรดาสุนัขก็พากันหอนตลอดทางเมื่อถึงแล้วบรรยากาศภายในบ้านก็วังเวงชวนให้ขนลุกและได้เจอกับหมอผีผู้ชายที่อายุประมาณ 70-80 ปีพอหมอก็ทักว่าทีมของกุ๊กได้ไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ควรยุ่งเข้าแล้วและสิ่งนั้นจะพาพวกเธอไปอยู่ด้วยเมื่อนำหนังที่เป็นอักขระเขมรให้พ่อหมอดูแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปและบอกว่าหนังที่เก็บได้อันนี้เป็นหนังของคนตายโหงคนที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้เป็นคนที่เล่นของเขมรพอหมอนำของนี้ไปทำพิธีเมื่อทำจบก็เตือนอีกว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาพวกเองไปเป็นทาสรับใช้หนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะพวกเองไปอยู่ในที่ของเขาแล้วแต่ก่อนจะกลับพ่อหมอก็ได้ให้เชือกให้เอากลับไปมัดไว้รอบๆบ้านแล้วเตือนว่าอย่าไปยุ่งในที่ของเขาอีกทุกคนต่างก็สงสัยว่าที่ของเขาคือที่ไหนกันแน่จู่ๆกุ๊กก็นึกถึงห้องที่ถูกล็อกไว้แล้วถามทุกคนว่ามีใครได้ไปยุ่งกับห้องนั้นหรือเปล่าพี่น้องแฝดก็บอกว่าเมื่อคืนก่อนจะนอนได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรอยู่ในห้องนั้นหลายรอบรู้สึกรำคาญจนนอนไม่หลับน้องแฝดเลยไปเคาะประตูห้องหลังจากนั้นเสียงก็เงียบไปพี่น้องแฝดไม่ได้คิดอะไรแล้วกลับมานอนที่ห้องเหมือนเดิมทุกคนจึงรู้ในทันทีว่าในห้องนั้นจะต้องมีอะไรแน่ๆพ่อหมอจึงบอกว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ก็จะไม่มีอะไรแล้วพอกลับมาถึงบ้านพักก็พบว่าข้าวของภายในบ้านหล่นกระจัดกระจายผนังก็ถูกเขียนด้วยลิปสติกเป็นภาษาเขมรพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าลอยโชยเข้ามาทุกคนรีบเก็บของที่กระจายเต็มพื้นอยู่แล้วลุงคนขับรถตู้ก็นำเชือกที่พ่อหมอให้มาไปผูกไว้รอบๆบ้านในขณะที่คุณลุงคนขับกำลังผูกเชือกอยู่นั้นก็มองเห็นเงาดำอยู่บนต้นไม้หลังจากเก็บของเสร็จทุกคนก็คุยกันว่าให้รีบไปทำธุระส่วนตัวแล้วลงมารวมกันที่ห้องนั่งเล่นด้านล่างเมื่อทุกคนแยกย้ายไปยังห้องตัวเองแล้วในขณะที่กุ๊กคุยโทรศัพท์กับแม่เพื่อเล่าถึงเรื่องที่เจอให้ฟังจู่ๆก็ได้ยินเสียงแจกันจากห้องข้างๆตกลงพื้นหน้าต่างภายในห้องที่กุ๊กพักอยู่ก็เปิดออกและลมแรงก็พัดเข้ามากุ๊กรีบวิ่งไปปิดหน้าต่างก็หันไปเห็นว่าหน้าต่างของห้องข้างๆที่ถูกล็อกไว้ก็เปิดอยู่และมีเงาดำยืนหน้ามองมาที่เธอกุ๊กตกใจมากรีบเรียกให้น้องอีกคนที่พักด้วยกันวิ่งลงไปรวมกันด้านล่างทันทีแต่ในขณะที่กำลังวิ่งลงมาก็ได้ยินเสียงทุบประตูมาจากห้องข้างๆดังมากพอลงมาด้านล่างแล้วนั่งคุยกันไปได้สักพักน้องที่นอนอยู่ห้องเดียว
ดียวกันกับกุ๊กก็นึกขึ้นได้ว่าลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องนอนขอให้กุ๊กพาขึ้นไปเอากุ๊กทำอะไรไม่ได้จึงต้องขึ้นไปพร้อมกับขอให้ลุงคนขับรถขึ้นไปด้วยกันด้วยในขณะที่เดินขึ้นบันไดทั้ง3คนก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นภาษาเขมรอยู่ตลอดน้องรีบหยิบโทรศัพท์แล้วรีบเดินออกมาจากห้องทันทีแต่กุ๊กหันกลับไปมองก็เห็นผู้หญิงชุดดำคนเดียวกับที่นั่งบนหน้าอกของเธอยืนมองอยู่ที่มุมห้องและค่อยๆเดินเข้ามาหาพวกเธอทุกคนวิ่งลงมาอย่างไวแล้วมานั่งรวมกลุ่มกันที่ห้องนั่งเล่นและคิดว่าคืนนี้จะไม่นอนจนกว่าจะเช้าพอถึงเวลาเที่ยงคืนกว่าๆในขณะที่ทุกคนนอนเล่นกันอยู่เงียบๆก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ภาษาเขมรดังมากๆประตูกับหน้าต่างก็ค่อยๆเปิดออกทำให้เห็นเงาดำหลายเงาเดินไปมาอยู่รอบๆบ้านกุ๊กนึกขึ้นได้ว่าพี่น้องฝาแฝดยังอยู่ในห้องด้านบนตั้งแต่กลับมาจึงตะโกนเรียกแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆทุกคนจึงตัดสินใจขึ้นไปตามด้วยกันพวกเธอเคาะประตูเรียกอยู่หน้าห้องแต่พี่น้องฝาแฝดก็ไม่ยอมเปิดกุ๊กหันไปมองห้องที่ถูกเจ้าของล็อกไว้ก็พบว่ามีแม่กุญแจนั้นตกอยู่หน้าประตูพอสะกิดบอกลุงคนขับรถตู้คุณลุงก็เดินตรงเข้าไปเปิดประตูดูห้องนั้นทันทีพบว่าภายในห้องเป็นเหมือนห้องทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างมีกลิ่นเหม็นสาบซากศพลอยออกมากุ๊กมองไปรอบๆห้องก็เห็นแฝดพี่กำลังนั่งกรีดข้อมือของตัวเองอยู่ที่มุมห้องเลือดไหลออกมาเยอะมากทุกคนรีบพากันเข้าไปห้ามขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงคนเปิดหน้าต่างออกพอหันไปดูก็พบว่าแฝดน้องกำลังนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่างแล้วหันมายิ้มให้พวกกุ๊กรอยยิ้มนั้นน่าสยดสยองมากเพราะปากของแฝดน้องนั้นฉีกไปจนถึงหูเมื่อยิ้มเสร็จเธอก็กระโดดลงไปด้านล่างทันทีทุกคนตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกแต่ก็ต้องช่วยกันแบกแฝดพี่ลงมาข้างล่างเพื่อจะพาทั้ง2คนไปโรงพยาบาลพอลงมาด้านล่างทุกคนก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกันเพราะร่างของแฝดน้องที่กระโดดลงมาหัวของเธอได้ไปฟาดกับหินที่อยู่ด้านล่างนอนแน่นิ่งจนทุกคนรู้กันเลยว่าแฝดน้องคงไม่รอดแล้วแต่ก็รีบไปช่วยกันแบกแฝดน้องขึ้นรถเพื่อไปโรงพยาบาลขณะที่กำลังเดินทางก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาเล็บมากรีดกระจกทั้งสองข้างและได้ยินเสียงแบบนี้ไปตลอดทางจนถึงโรงพยาบาลและแล้วหมอก็ออกมาแจ้งกับทุกคนว่าไม่สามารถช่วยชีวิตของแฝด2พี่น้องได้ทำให้กุ๊กเสียใจจนล้มทั้งยืนหัวหน้าก็เข้ามาปลอบเรียกสติเมื่อทุกคนพาตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าไม่มีร่องรอยอะไรของแฝด2พี่น้องเลยแม้แต่รอยเลือดก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอขึ้นไปชั้น2เพื่อดูห้องที่เกิดเหตุก็พบว่ากุญแจนั้นกลับไปล็อกเหมือนเดิมตำรวจจึงพังประตูเข้าไปก็เห็นเป็นสถานที่ที่ใช้ทำพิธีกรรมมีหัวกะโหลกและรูปปั้นต่างๆวางอยู่ตำรวจก็ถ่ายรูปเก็บหลักฐานไปตามขั้นตอนเย็นก็นำร่างแฝดทั้งสองกลับไปกรุงเทพเพื่อทำพิธีทางศาสนาขณะที่อยู่ในรถที่มีร่างไร้วิญญาณของ2แฝดนั้นกุ๊กก็เผลอหลับไปแล้วฝันว่าแฝดทั้ง2คนยื่นมือออกมาจากหน้าต่างของบ้านนั้นเหมือนพยายามขอความช่วยเหลือแต่กุ๊กสะดุ้งตื่นซะก่อนเพราะพี่หัวหน้าสะกิดแล้วบอกกุ๊กว่ารถตู้อีกคันเกิดอุบัติเหตุทำให้น้องผู้ชายในทีมคนหนึ่งเสียชีวิตคาที่ส่วนลุงคนขับก็อยู่ในห้อง ICU กุ๊กได้ยินก็ร้องไห้หนักมากได้แต่คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอแล้วใครจะต้องมาเสียชีวิตเป็นรายต่อไปอีกเมื่อทำธุระเสร็จกุ๊กกลับไปถึงบ้านก็โดนแม่ทักว่าทำไมไม่เรียกเพื่อนเข้าบ้านด้วยกุ๊กหน้าเสียและรีบเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังแม่จึงบอกว่าจะพากลับบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อไปหาพระท่านหนึ่งก่อนจะนอนกุ๊กเดินไปปิดหน้าต่างห้องก็มองเห็นเงาดำเดินอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดแล้วยังหันมามองกุ๊กอีกเธอจึงรีบปิดหน้าต่างและรีบเข้านอนทันทีและตัวเธอนั้นก็มักจะฝันว่าได้ไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นและก็จะเห็นเหตุการณ์เดิมซ้ำไปซ้ำมาวันถัดมากุ๊กได้ชวนพี่หัวหน้าไปงานศพของ2แฝดก็เจอเหตุการณ์แปลกๆมากมายทั้งมีเสียงหมาหอนที่หน้าศาลาไปจนถึงฝาโรงศพเปิดออกกุ๊กและพี่หัวหน้าพร้อมกับพ่อแม่2แฝดก็เดินไปหยิบฝาโลงเพื่อเอามาปิดก็เห็นว่าร่างของแฝดทั้งสองนั้นแห้งและดำลืมตาอยู่จนพระผู้ใหญ่เดินเข้ามาแล้วบอกว่าโยมทั้งสองที่ตายไปนั้นโดนของดำพ่นใส่ที่เป็นของเขมรเขาแล้ว
หลังจบงานกุ๊กที่เดินทางกลับบ้านด้วยรถยนต์ก็มองขึ้นไปเห็นเงาดำๆนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้ใหญ่หน้าวัดแล้วก็จ้องมาที่รถของกุ๊กเธอพยายามไม่คิดอะไรและเปิดเพลงในรถเสียงดังจนใกล้จะถึงซอยเข้าบ้านตัวเองจู่ๆเพลงที่เปิดก็ดับไปแล้วมีเสียงสวดภาษาเขมรดังแทรกขึ้นมาซึ่งมันเป็นเสียงที่เธอเคยได้ยินมาก่อนจากบ้านหลังนั้นพอมองไปที่กระจกหลังก็เห็นว่ามีเงาคนดำๆกำลังวิ่งตามรถอยู่ตอนนั้นเธอไม่สนใจอะไรแล้วได้แต่มุ่งหน้าขับรถให้ถึงบ้านแล้วรีบวิ่งเข้าบ้านไปในทันทีกุ๊กกลายเป็นคนพร่ำเพ้อเสียสติจนอยากจะจบชีวิตตัวเองเพื่อให้เรื่องทุกอย่างจบลงแต่กุ๊กก็เห็นภาพว่ายายของเธอเดินเข้ามากอดและลูบหัวทำให้เธอเลิกคิดสั้นกุ๊กตื่นมาอีกทีในตอนเช้าเธอจึงชวนแม่กลับบ้านต่างจังหวัดในวันนี้เลยเพราะเธอทนไม่ไหวแล้วตอนเดินทางกลับก็มีพี่ชายที่เป็นลูกของป้าขับรถพากลับไปให้พอแวะปั๊มพี่ชายก็เล่าให้กุ๊กฟังว่ามีเสียงกุกกุกกักบนหลังคารถเมื่อทั้ง3คนทานข้าวเสร็จแล้วไปดูที่หลังคารถก็เห็นเป็นรอยเลือดสีดำพี่ชายจึงรีบเอาน้ำมาล้างออกแล้วก็เดินทางกันต่อในทันทีในขณะที่เดินทางพี่ชายก็รู้สึกว่ามีใครตามมาตลอดพอใกล้จะถึงบ้านของแม่เสียงโทรศัพท์กุ๊กก็ดังขึ้นพี่หัวหน้าโทรบอกกุ๊กว่าคุณลุงขับรถเสียชีวิตแล้วกุ๊กได้ยินดังนั้นก็พูดไม่ออกจนน้ำตาไหลพรากแม่ของกุ๊กรีบโทรบอกป้าที่รออยู่ที่บ้านว่าใกล้ถึงบ้านแล้วให้พาลุงของกุ๊กมาดูให้หน่อยเพราะรู้สึกเหมือนมีใครตามมาเมื่อถึงบ้านแม่คุณลุงของกุ๊กก็ถือกริดออกมาพร้อมท่องบทสวดมนต์แล้วก็ใช้กรีดไปที่พื้นและบอกให้ทั้ง3คนรีบเข้าบ้านทันทีพอเข้ามาในบ้านลุงก็บอกกับกุ๊กว่ามีคนตามมาเอาชีวิตและคืนนี้ก็ให้กุ๊กไปนอนในห้องพระแล้วบอกว่าคืนนี้เขาจะมาเอาเองไปแน่ถ้าคืนนี้ไม่มีปัญหาอะไรพรุ่งนี้เช้าก็จะพาไปหาพระให้ท่านช่วยเหลือและหากได้ยินเสียงอะไรผิดแปลกก็ห้ามออกมาจากห้องพระเด็ดขาดจะต้องอยู่ในห้องนั้นจนถึงเช้าตอนที่เธออยู่ในห้องพระเธอรู้สึกสบายใจมากเพราะลุงได้จุดเทียนเป็นแสงสว่างให้และยังมีกลิ่นธูปบูชาอีกเธอจึงนั่งสมาธิแผ่บุญกุศลจู่ๆเทียนก็ดับและมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอข่มใจสวดมนต์อยู่หน้าหิ้งพระต่อไปเพราะลุงเตือนไว้ว่าห้ามออกไปจากห้องเด็ดขาดผ่านไปสักพักก็ได้ยินเสียงคนทุบหน้าต่างเสียงดังและทุบหลายครั้งมากๆกุ๊กก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินจู่ๆหน้าต่างก็เปิดออกเองพ่อหันไปดูก็เห็นเงาดำนั่งยองๆอยู่ที่ขอบระเบียงและจ้องมาที่เธอกุ๊กไม่สนใจแล้วนั่งหลับตาทำสมาธิต่อไปรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วพอกุ๊กเห็นแสงอาทิตย์จึงเปิดประตูเดินลงไปข้างล่างก็เห็นแม่กับลุงช่วยกันเตรียมของต่างๆเพื่อไปทำพิธีกับพระอาจารย์เมื่อทำอะไรเสร็จแล้วแม่และลุงก็พากุ๊กเดินทางไปหาพระอาจารย์ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเป็นอย่างมากเมื่อถึงกุ๊กไปเปลี่ยนชุดเป็นสีขาวและต้องเข้าไปนอนในโรงผีตายโหงเธอถูกทำเหมือนคนตายทุกประการแล้วถูกยกไปไว้ในป่าช้าเธอจะต้องอยู่ในโรงนั้นตลอดทั้งคืนที่กุ๊กนอนอยู่ภายในโรงก็เจอเหตุการณ์แปลกๆมากมายทั้งเสียงหมาหอนคนทุบโลงเสียงกรีดร้องต่างๆเธอฝืนใจข่มตาตัวเองให้หลับจนถึงเช้าสุดท้ายกุ๊กก็ผ่านคืนนั้นมาได้จึงถูกพากลับไปที่วัดและอาบน้ำมนต์เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมากก่อนกลับพระอาจารย์ก็บอกว่าเขาจะไม่มายุ่งกับเองแล้วล่ะสบายใจได้เลยและกุ๊กก็ได้รู้ว่าพี่หัวหน้าเป็นคนมีองค์จึงมีอะไรคอยช่วยเหลือปกป้องอยู่ตลอดทำให้พี่หัวหน้านั้นไม่เป็นอันตรายอะไรกับเหตุการณ์นี้หลังจากเหตุการณ์ต่างๆได้จบลงพ่อแม่ของพี่น้องฝาแฝดก็มาหากุ๊กที่บ้านและเล่าให้ฟังว่ามักจะฝันเห็น2พี่น้องร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งและพยายามหนีออกมาแต่ก็หนีออกมาไม่ได้ทำให้กุ๊กคิดว่าแฝดทั้งสองน่าจะยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นแน่นอนกุ๊กตัดสินใจชวนพี่หัวหน้ากลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งแต่ก่อนจะไปเธอพยายามติดต่อเจ้าของ
ก็ติดต่อไม่ได้ จึงพยายามหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่ามีคดีอะไรที่บ้านพักนั้นหรือเปล่าก็ยังไม่พบอะไรอีกในขณะที่เดินทางลองถามข้อมูลจากคนภายในจังหวัดก็ไม่มีใครรู้จักบ้านหลังนี้เลยกุ๊กและพี่หัวหน้าจึงตัดสินใจไปถามชาวบ้านภายในพื้นที่ที่เคยถามทางตอนไปพักวันแรกตอนนั้นฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกทีเมื่อไปถึงก็ได้เจอกับผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งเขามองที่พวกกุ๊กและทำท่าทางแปลกๆเขาพยายามไล่ให้กุ๊กกับพี่หัวหน้ากลับไปและไม่ยอมพูดอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นเลยจู่ๆก็มีลมพัดแรงพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนลอยมาตามลมลุงจึงบอกให้รีบเข้าบ้านก่อนภายในบ้านของลุงคล้ายกับสำนักสงฆ์ที่มีโต๊ะพระเครื่องมีดอกไม้บูชาพอได้พูดคุยไปสักพักลุงก็ยอมเล่าให้ฟังว่าเคยมีชาวเขมรมาเช่าบ้านหลังนั้นอยู่และเล่นมนต์ดำจนเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นพอทำไปมากๆก็เข้าตัวทำให้วิญญาณที่ถูกนำมาใช้งานต้องอยู่ในบ้านหลังนั้นไปไหนก็ไม่ได้ชาวบ้านในละแวกนี้ก็ย้ายบ้านหนีกันหมดลุงเล่าต่อว่าตอนลุงขับรถไปในตัวเมืองแล้วต้องผ่านบ้านหลังนั้นก็มองเห็นผู้หญิงที่เคยมากับกุ๊กยืนอยู่หน้าบ้านกุ๊กจึงถามถึงรูปร่างหน้าตาปรากฏว่าเป็นน้องผู้หญิงที่นอนห้องเดียวกันกับกุ๊กและพี่หัวหน้าตกใจมากเพราะในวันที่พี่น้องแฝดเกิดเรื่องในบ้านพักน้องที่นอนกับกุ๊กก็ขอกลับบ้านก่อนเพราะทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากน้องกลับไปแล้วก็ส่งข้อความมาบอกพวกเธอว่าพวกมึงทุกคนต้องตายตอนนั้นกุ๊กยังไม่ทราบว่าน้องคนนั้นต้องการอะไรพอกลับไปตามหาที่ห้องพักในกรุงเทพก็ไม่เจอเพราะว่าน้องเก็บของย้ายออกไปแล้วทำให้ไม่ได้เจอน้องคนนั้นอีกเลยกุ๊กถามหาวิธีแก้ไขสิ่งต่างๆกับคุณลุงเพราะไม่อยากให้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้วสุดท้ายลุงก็ยอมช่วยไปทำพิธีที่บ้านหลังนั้นให้โดยต้องมีเครื่องใช้ของผู้ตายมาทำพิธีด้วยกุ๊กจึงโทรนัดหมายพ่อแม่ของสองฝาแฝดให้มาที่บ้านพักหลังนั้นเมื่อทำพิธีทุกอย่างเสร็จสิ้นทุกคนต่างก็แยกย้ายกลับบ้านเรื่องราวต่างๆก็เริ่มดีขึ้นแต่กุ๊กก็กลายเป็นคนมีปมไม่กล้าไปค้างคืนที่ไหนไม่กล้าพูดคุยกับใครและสุดท้ายก็กลายเป็นคนที่อยู่แต่ในโลกส่วนตัวของตัวเองก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องบ้านพักสยองขวัญอ่านไปก็ขนลุกไปแล้วทุกคนล่ะคะรู้สึกขนลุกหรือว่าน่ากลัวกันบ้างหรือเปล่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะหรือถ้าใครอยากจะตามไปอ่านต้นฉบับเนี่ยเราก็จะทิ้งลิงก์ของต้นฉบับไว้ที่ description ให้กับทุกคนเลยเล่าเรื่องหลอน EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรทุกคนก็ต้องกดติดตามกันไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ